ท่ามกลางความเขียวขจีของป่าฝนในจังหวัดปาปัวประเทศอินโดนีเซียมีดินแดนที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับความเป็นเขตร้อนอย่างสิ้นเชิงนั่นคือยอดเขาปุญจักจายายอดเขาแห่งนี้เป็นที่ตั้งของธารน้ำแข็งเขตร้อนแห่งสุดท้ายในภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกและเป็นเสมือนหอจดหมายเหตุแห่งสภาพภูมิอากาศที่กักเก็บข้อมูลของโลกผ่านแกนน้ำแข็งไว้นานกว่า 5,000 ปีทว่าสิ่งเหล่านี้กำลังจะเลือนหายไปตลอดกาลเพราะข้อมูลจากการเฝ้าติดตามพบว่าจากพื้นที่ธารน้ำแข็งกว้างขวางกว่า 19.3 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 12,062 ไร่ในปี 1850 ปัจจุบันในปี 2024 ธารน้ำแข็งบนปุญจักจายาหายไปแล้วมากกว่า 99% ด้วยเหลือพื้นที่เพียง 0.165 ตารางกิโลเมตรหรือราว 103 ไร่เท่านั้นคลิปนี้จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบของการนับถอยหลังสู่การหายไปของหอจดหมายเหตุทางธรรมชาติแห่งนี้ครับธารน้ำแข็งเขตร้อนส่วนใหญ่กว่า99%นั้นตั้งอยู่ในเทือกเขาแอนดีสของอเมริกาใต้โดยหลงเหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่งบนยอดเขาโดดเดี่ยวในแอฟริกาตะวันออกอย่างบนยอดเขาคิลิมันจาโรและยอดเขาเคนยาส่วนในเอเชียเขตร้อนอินโดนีเซียเป็นเพียงประเทศเดียวที่มีธารน้ำแข็งโดยตั้งอยู่บนเทือกเขาเมาเกะที่พาดผ่านตอนกลางของเกาะนิวกินีซึ่งในปี 2012 ยังคงมีน้ำแข็งหลงเหลืออยู่บนไหล่เขาสูงสุดของเทือกเขาแห่งนี้ธารน้ำแข็งในอินโดนีเซียตั้งอยู่บริเวณปุญจักจายาหรือยอดเขาคลัสเทนซึ่งเป็นธารน้ำแข็งเขตร้อนเพียงแห่งเดียวในภูมิภาคเอเชียและออสเตรเลียถูกพบเห็นครั้งแรกโดยนักเดินเรือชาวดัตช์แจนคัสเทนในปี 1623 ทว่าหลังจากรายงานสิ่งที่เขาพบนั้นกลับไม่มีคณะสำรวจใดเดินทางไปยืนยันข้อเท็จจริงนานเกือบ 300 ปี เนื่องจากในยุคนั้นคำว่าเขตร้อนและธารน้ำแข็งถือเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงในความรู้สึกของผู้คนจนกระทั่งศตวรรษที่ 20 จึงมีการสำรวจอย่างจริงจังและมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันการมีอยู่ของมันในที่สุดอย่างไรก็ตามชนพื้นเมืองได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของน้ำแข็งเหล่านี้มานานแล้วตามความเชื่อทางจิตวิญญาณของชาวอามุงเมที่อาศัยอยู่รอบพื้นที่ปุญจักจายาในจังหวัดปาปัวพวกเขาเชื่อว่าลักษณะทางภูมิประเทศของเทือกเขาสูงแห่งนี้คือร่างกายของพระเจ้าโดยมองว่าสันเขาและหุบเขาต่างๆเปรียบเสมือนแขนและขาของพระองค์ส่วนธารน้ำแข็งสีขาวที่ปกคลุมอยู่บนยอดเขานั้นถูกเชื่อว่าเป็นส่วนศีรษะหรือกะโหลกของพระเจ้าธารน้ำแข็งในเขตร้อนเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ดูขัดแย้งเนื่องจากตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรแต่สามารถดำรงอยู่ได้บนยอดเขาสูงกว่า 4,000 ถึง 5,000 เมตรซึ่งมีอุณหภูมิต่ำพอจะสะสมหิมะจนเป็นน้ำแข็งธารน้ำแข็งประเภทนี้มีความสำคัญในฐานะเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิของโลกเพราะไวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสูงมากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนเกี่ยวกับสภาวะของโลกธารน้ำแข็งเหล่านี้เป็นน้ำแข็งเขตร้อนเพียงแห่งเดียวที่หลงเหลือในแอ่งน้ำอุ่นแปซิฟิกตะวันตกคือจุดรวมน้ำทะเลที่อุ่นที่สุดในโลกซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ความร้อนของระบบภูมิอากาศโลกข้อมูลจากแกนน้ำแข็งที่นี่จึงนับว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพียงชุดเดียวในภูมิภาคที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจความผันแปรของภูมิอากาศในแถบแปซิฟิกเขตร้อนตลอดครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาน้ำแข็งเหล่านี้ทำหน้าที่เก็บรักษาข้อมูลบรรยากาศในอดีตไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นก๊าซเรือนกระจกอย่างคาร์บอนไดออกไซด์มีเทนและฝุ่นละอองหรือแม้แต่ร่องรอยประวัติศาสตร์อย่างสารปนเปื้อนจากการทดลองนิวเคลียร์ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สร้างภาพเหตุการณ์สภาพอากาศในอดีตขึ้นมาใหม่ได้แกนน้ำแข็งจากปุญจักจายาจึงเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้ช่วยในการเปรียบเทียบสภาพอากาศในอดีตกับปัจจุบันได้อย่างเป็นรูปธรรมธารน้ำแข็งแห่งนี้ตั้งอยู่บนความสูง 4,884 เมตรท่ามกลางสภาพอากาศที่เปียกชื้นที่สุดแห่งหนึ่งของโลกโดยมีฝนตกเกือบ 300 วันต่อปีความยากลำบากจากออกซิเจนที่เบาบางและภูมิประเทศขรุขระทำให้คณะสำรวจไม่สามารถพำนักอยู่บนยอดเขาได้ตลอดเวลานักวิทยาศาสตร์จึงต้องอาศัยภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูงร่วมกับการออกแบบเครื่องมือวัดแบบ DIY เพื่อนำข้อมูลมาปรับค่าในแบบจำลองคอมพิวเตอร์เพื่อตรวจติดตามการเปลี่ยนของธารน้ำแข็งเหล่านี้เทคนิคดังกล่าวก็คือการใช้ท่อ PVC 15 ท่อนยาวท่อนละ 2 เมตรเชื่อมต่อกันด้วยเชือกเป็นแนวยาว 30 เมตรชุดท่อนนี้ถูกหย่อนลงในหลุมเจาะน้ำแข็งรหัส D1 บริเวณธารน้ำแข็ง East North Wall Fern
โดยปลายด้านล่างสุดถูกยึดไว้กับหินพื้นฐานเพื่อให้ท่อไม่เคลื่อนที่ตามการไหลของน้ำแข็งส่วนเชือกที่เชื่อมกันจะช่วยให้ท่อส่วนที่โผล่พ้นน้ำแข็งจากการละลายสามารถพับนอนราบไปกับพื้นผิวได้ทำให้สามารถวัดความหนาที่หายไปจากผิวหน้าได้อย่างแม่นยำคณะสำรวจติดตั้งอุปกรณ์นี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปี 2010 และผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าตกใจในเดือนพฤศจิกายนปี 2015 พบท่อ2ท่อนหลุดพ้นพื้นผิวบ่งบอกว่าน้ำแข็งบางลงไปประมาณ5 เมตรต่อมาในเดือนพฤษภาคมปี 2016 หลังผ่านปรากฏการณ์เอลนีโญที่รุนแรงพบท่อโผล่เพิ่มเป็น4ท่อนซึ่งบ่งชี้ว่าน้ำแข็งบางลงอีก 4.26 เมตรภายในเวลาเพียง6 เดือนและในเดือนพฤศจิกายนในปี 2016 นั้นก็พบการบางลงเพิ่มอีก 1.43 เมตรซึ่งแม้ว่าจะช้าลงกว่าช่วงเอลนีโญแต่ก็ยังเร็วกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึง 2.7 เท่าข้อมูลจากการสำรวจระบุว่าปรากฏการณ์เอลนีโญที่รุนแรงในช่วงปี 2015 ถึง 2016 นั้นส่งผลให้อัตราการบางลงของชั้นน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงซึ่งปรากฏการณ์นี้ทำให้อุณหภูมิอากาศในระดับชั้นบรรยากาศโทรโพสเฟียร์ตอนล่างของเขตร้อนเพิ่มสูงขึ้นเกือบจะสม่ำเสมอกันซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงและทันทีต่อทานน้ำแข็งบนภูเขาสูงอุณหภูมิที่สูงขึ้นในช่วงเอลนีโญทำให้หยาดน้ำฟ้าที่ตกลงมาเปลี่ยนสถานะจากหิมะเป็นฝนซึ่งนอกจากจะไม่มีหิมะใหม่มาสะสมเพิ่มแล้วฝนยังเป็นตัวเร่งให้เกิดการละลายของน้ำแข็งที่มีอยู่เดิมอีกด้วยเมื่อหิมะใหม่ไม่ตกและพื้นที่หิมะปกคลุมลดลงจะเกิดปฏิกิริยาป้อนกลับโดยเมื่อหิมะขาวโพลนหายไปพื้นที่หินสีเข้มจะดูดซับรังสีจากดวงอาทิตย์ได้มากกว่าน้ำแข็งมากส่งผลให้พื้นที่โดยรอบร้อนขึ้นและเร่งให้น้ำแข็งละลายเร็วขึ้นอีกปัจจุบันทานน้ำแข็งปุจจักจาย่าลดลงไปมากกว่า99%เมื่อเทียบกับปี 1850 ที่เคยมีพื้นที่กว้างขวางถึง 19.3 ตารางกิโลเมตรทว่าในปี 2024 นั้นข้อมูลล่าสุดระบุว่าเหลือเพียง 0.165 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นคือทานน้ำแข็งคัสเทนพื้นที่ประมาณ 0.05 ตารางกิโลเมตรและทานน้ำแข็งอีสต์นอร์ทวอลเฟิร์นพื้นที่ประมาณ 0.121 ตารางกิโลเมตรนักวิทยาศาสตร์ชี้ว่าสถานการณ์นี้เข้าสู่ภาวะวิกฤตเนื่องจากอุณหภูมิเฉลี่ยรายวันแทบไม่เคยต่ำกว่าจุดเยือกแข็งเลยนับตั้งแต่ปี 1997 การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิจึงพุ่งผ่านจุดที่ธรรมชาติจะฟื้นฟูตัวเองไปได้แล้วเหลือเพียงรอการละลายหายไปอย่างสมบูรณ์ตามอุณหภูมิโลกที่เปลี่ยนไปนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าปรากฏการณ์เอลนีโญที่รุนแรงครั้งต่อไปจะเป็นปัจจัยตัดสินให้ทานน้ำแข็งเหล่านี้หายไปอย่างสมบูรณ์ภายในปี 2026 ถึง 2030 ซึ่งการสูญเสียทานน้ำแข็งอายุ 5,000 ปีบนยอดเขาปุญจักจาย่าไม่ใช่เพียงการเสียทัศนียภาพที่สวยงามแต่ว่าคือการสูญเสียหอจดหมายเหตุทางภูมิอากาศที่ประเมินค่าไม่ได้และเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงความทรงจำที่เหลือจะถูกเก็บรักษาไว้เพียงในห้องแช่แข็งของมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์นั้นเป็นผู้กำหนดชะตากรรมศูนย์วิจัยขั้วโลกและภูมิอากาศเบิร์ดณมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตทสหรัฐอเมริกาคือที่พำนักสุดท้ายของแกนน้ำแข็งจากเทือกเขาสูงใน 16 ประเทศทั่วโลกและเขตขั้วโลกภายในห้องเย็นอุณหภูมิ-30 องศาเซลเซียสแห่งนี้ได้เก็บรักษาฟองอากาศโบราณและโครงสร้างน้ำแข็งไว้อย่างสมบูรณ์รวมไปถึงแกนน้ำแข็งจากปุญจักจาย่าความยาว 88 เมตรที่ขุดเจาะมาในปี 2010 ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าเมื่อทานน้ำแข็งบนยอดเขาละลายหมดสิ้นในช่วงปี 2026 ถึง 2030 น้ำแข็งในห้องเย็นแห่งนี้จะเป็นหลักฐานทางกายภาพเพียงชิ้นเดียวที่หลงเหลืออยู่ของปุญจักจาย่านอกจากอินโดนีเซียแล้วที่นี่ยังเก็บรักษาบันทึกสภาพอากาศล้ำค่าจากจุดสำคัญทั่วโลกครับเช่นทานน้ำแข็งเคอร์คายาบนที่ราบสูงเทือกเขาแอนดีสประเทศเปรูซึ่งเป็นกระจุกน้ำแข็งเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยมีการบันทึกอุณหภูมิและองค์ประกอบทางบรรยากาศย้อนกลับไปได้ไกลถึง 1,800 ปีแม้แกนน้ำแข็งจากทั้งเคอร์คายาและปุญจักจาย่าจะเป็นทานน้ำแข็งบนยอดเขาสูงแต่มีความสำคัญระดับโลกเพราะทานน้ำแข็งเขตร้อนถือเป็นโอกาสเดียวในการบันทึกการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเฉลี่ยโลกในพื้นที่เขตร้อนซึ่งครอบคลุมพื้นที่ถึง 50% ของพื้นผิวโลกและเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรโลกมากกว่าครึ่งหนึ่งข้อมูลเหล่านี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของคนท้องถิ่นแต่คือตัวชี้วัดความเป็นไปของคนทั้งโลกและนอกจากนี้ศูนย์วิจัยยังจัดเก็บแกนน้ำแข็งจากแอนตาร์กติกาไว้ด้วย
โดยเฉพาะจุดโดม C ที่บันทึกเรื่องราวของโลกย้อนหลังไปได้ยาวนานที่สุดถึง 800,000 ปี ครอบคลุมวัฏจักรยุคน้ำแข็งถึง 8 รอบ และในโครงการขุดเจาะล่าสุดนั้นอาจช่วยเราย้อนเวลากลับไปสำรวจโลกได้ไกลถึง 1.2 ล้านปี CBD Sleep Capsule ช่วยเสริมสมดุลให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้นโดยที่ไม่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมในทันทีผลิตภัณฑ์นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสมดุลการนอนในระยะยาวและสร้างสุขนิสัยการนอนที่ดีโดยไม่ทำให้เกิดการเสพติดครับผู้ใช้ที่มักมีความเครียดหรือคิดมากก่อนนอนรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์จะช่วยลดอาการฟุ้งซ่านทำให้โฟกัสลดลงอย่างนุ่มนวลครับทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ